ก็เดินทางกันกลับมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว นี่เราก็อยู่กันที่พักนี่ก็กำลังเดินทางไปหอไอเฟลอยู่นี่ฉันได้เทคนิคใหม่มาไปเดินในสวนไหมแกอู่ต้มรถไม่ลงไปเดินข้างล่างเหรอพาวนี่ไงหาทางลงอยู่คุณนี้คุณจะกระโดดไปหรอฮะคุณทำไมคุณทำอย่างนี้พี่นิ่งเมื่อกี้เห็นที่เขาซ่อมรถไหมเขาซ่อมกันตรงนั้นเลยดูนั่นน่ะที่ซ่อมรถเฮ้ยเร็วไปหน่อยอยากแกล้งคนอื่นเด็กผู้หญิงสูงนี่นะก็ใส่เสื้อกันหนาวตีแบดนี่คือแบบได้เนาะคือมันจะเห็นอะไรเนี่ยจอกใกล้เลยสีเหลืองเลยต้องชอบเลยทำมาทำไมไม่เคยชี้เลย1 2 3ก็เดินทางกันกลับมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว เท่มากมีสิ่งของต้องสำแดงและเป็นสีแดงแล้วก็มีสีส้มด้วย